สวัสดีค่ะ รู้ก่อน ป้องกันได้ รักษาทัน ฤทธิ์สีดวงทวารหรือ hemorrhoids ฤทธิ์สีดวงทวารไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือภาวะที่หลอดเลือดดำบริเวณทวารหนัก เกิดการโป่งพองและอักเสบ ตามปกติแล้วทุกคนมีเนื้อเยื่อหลอดเลือดบริเวณนี้เพื่อช่วยในการกั้นอุจจาระ แต่เมื่อเกิดแรงดันสะสมมากเกินไป หลอดเลือดเหล่านี้จะขยายตัว จนกลายเป็นหัวฤทธิ์สีดวงที่สร้างความลำบากในการใช้ชีวิตค่ะ ฤทธิ์สีดวงทวารสามารถแบ่งฤทธิ์สีดวงออกเป็น 2 ประเภทหลักตามตำแหน่งที่เกิด 1. คือฤทธิ์สีดวงภายในซึ่งเกิดเหนือเส้นแบ่งทวารหนักมักไม่มีอาการปวดแต่มีเลือดออกและ 2. คือฤทธิ์สีดวงภายนอกซึ่งเกิดใต้เส้นแบ่งทวารหนักมักมองเห็นหรือคลำได้จากภายนอกและอาจมีอาการปวดแสบปวดร้อนร่วมด้วยค่ะอาการเริ่มต้นที่พบบ่อยที่สุดคือการพบเลือดสีแดงสดหยดออกมาขณะถ่ายอุจจาระหรือมีเลือดติดบนกระดาษชำระแม้จะดูน่าตกใจแต่เลือดที่ออกจากฤทธิ์สีดวงมักจะไม่ผสมปนไปกับเนื้ออุจจาระอย่างไรก็ตามหากพบเลือดมีสีคล้ำหรือมีมูกปนควรปรึกษาแพทย์เพื่อแยกโรคออกจากภาวะผิดปกติอื่นๆในลำไส้ค่ะเมื่อฤทธิ์สีดวงภายในมีขนาดใหญ่ขึ้นมันอาจเคลื่อนตัวลงมาและปลิ้นออกมาภายนอกทวารหนักขณะเบ่งถ่ายในระยะแรกอาจจะหดกลับไปเองได้แต่ในระยะที่รุนแรงขึ้นอาจต้องใช้นิ้วดันกลับหรืออาจค้างอยู่ภายนอกตลอดเวลาทำให้เกิดอาการระคายเคืองทันและแฉะบริเวณรอบทวารหนักค่ะสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดแรงดันสะสมจนหลอดเลือดโป่งพองคืออาการท้องผูกเรื้อรังการเบ่งอุจจาระแรงๆเป็นประจำทำให้อวัยวะส่วนปลายต้องรับภาระหนักนอกจากนี้การนั่งถ่ายนานเกินไปเช่นการนั่งเล่นมือถือหรืออ่านหนังสือในห้องน้ำก็เป็นปัจจัยกระตุ้นที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบและการบริโภคอาหารที่มีกากใยน้อยเกินไปรวมถึงการดื่มน้ำไม่เพียงพอทำให้อุจจาระแข็งและถ่ายลำบากการนั่งทำงานนานๆโดยไม่ลุกขยับขยายหรือภาวะน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ก็ล้วนส่งผลให้ความดันในช่องท้องเพิ่มขึ้นจนเกิดฤทธิ์สีดวงได้ง่ายกว่าปกติค่ะอันตรายของฤทธิ์สีดวงที่ควรรู้คือภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหัวฤทธิ์สีดวง thrombosed hemorrhoid ซึ่งมักเกิดกับฤทธิ์สีดวงภายนอกทำให้เกิดอาการบวมเป่งแข็งและปวดอย่างรุนแรงฉับพลันนอกจากนี้การที่มีเลือดออกเรื้อรังเป็นเวลานานอาจนำไปสู่ภาวะโลหิตจางทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและหน้ามืดได้ค่ะหากการปรับพฤติกรรมไม่เพียงพอแพทย์อาจพิจารณาวิธีการรักษาทางการแพทย์เช่นการฉีดยาเพื่อให้หัวฤทธิ์สีดวงฝ่อการใช้ยางรัด rubber band ligation เพื่อให้หัวฤทธิ์สีดวงขาดเลือดและหลุดออกไปเองหรือในกรณีที่เป็นรุนแรงอาจจำเป็นต้องทำการผ่าตัดออกซึ่งปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ช่วยลดความปวดหลังผ่าตัดได้มากค่ะการรักษาเบื้องต้นเน้นการปรับพฤติกรรมกินผักผลไม้ให้มากขึ้นดื่มน้ำวันละ 8-10 แก้วและฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลาการแช่ก้นในน้ำอุ่น Sit Bath วันละ 10-15 นาทีจะช่วยลดการอักเสบและคลายหูรูดทวารหนักได้ดีร่วมกับการใช้ยาทาหรือยาสอดตามคำแนะนำของเภสัชกรค่ะการป้องกันคือทางเดินที่ดีที่สุดเริ่มต้นวันนี้ด้วยการไม่กลั้นอุจจาระทานอาหารที่มีกากใยสูงและหมั่นออกกำลังกายเพื่อให้ลำไส้เคลื่อนตัวได้ดีฤทธิ์สีดวงทวารเป็นเรื่องที่ดูแลได้และรักษาหายหากเราใส่ใจสัญญาณจากร่างกายและปรับพฤติกรรมอย่างเหมาะสมเพื่อสุขภาพทวารหนักในระยะยาวค่ะฝากกดไลค์ติดตามและแชร์จะได้ไม่พลาดนะคะหากต้องการความรู้ด้านสุขภาพเรื่องใดเขียนมาแนะนำได้ค่ะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเราเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข Good health starts here for a long and happy life